ทัศนศึกษาโรงงานผักโขมอบชีส Rio's Deli ครับผม อันนี้คือแบรนด์ที่น่าจะดังมาก ๆ ในเซเว่นใช่ไหมครับพี่ ก็เอาเป็นว่ามันเป็นที่รู้จักแล้วกันได้รับความนิยม พี่ครับพี่ชื่ออะไรครับ ชื่อเรียวฮะชื่อจริงชนาวสุวัฒน์ พี่เลียวใช่คนเดียวกับบนกล่องวะครับ ก็ คนบนกล่องใช่ ใช่ พี่เลียวไหม ใช่เป็นต้นแบบต้นแบบ เพราะว่าผมเข้าไปทุกครั้งจะเจอหน้าเป็นเขาเรียกผู้ชายใจดีดูอบอุ่นอยู่บนกล่องก็คือพี่เลียวนี่เอง เพราะฉะนั้นจริง ๆ บนฉลากชื่อว่า Rio Deli แต่จริงๆอ่ะมาจากชื่อของพี่คือ Rio ใช่ครับเรียว เข้าใจแล้ว เอาเข้าขั้นตอนที่หนึ่งครับพี่ของผักโขมอบชีสเหล่านี้คือผักโขม ใช่ฮะผักโขมก็เป็นวัตถุดิบหลักของเรา ถ้างั้นกลับมาที่แรงผลิตนิดนึงครับพี่อยากรู้ว่าตอนเนี้ยผมเห็นแล้วล่ะว่าผักโขมที่อยู่ด้านตรงนั้นด้านหน้าเราเยอะมากเลยพี่เขาทำอะไรกันอยู่ครับเขาหาอะไรอยู่หาน้ำหนักหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ไอ้ผักโขมมันเป็นวัตถุดิบการเกษตร เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาปลูกอ่ะมันต้องดูแลตั้งแต่แปลงปลูกเพื่อเลือกไม่ใช้เชือกฟางไม่ใช้ไนล่อนหรือผ้าที่มีขนอะไรเงี้ยมันจะทำให้ปล่อยปลอมมันปนเข้ามาในผัก ผมเห็นเหมือนตะเกียบเหมือนคล้ายกับพวกแบบกลีบของดอกไม้เล็ก ใช่ ๆ หรืออาจจะเป็นฟางที่อาจจะโปรยลอยมาติดนะครับตอนที่เก็บเกี่ยว ตัวผักโขมอะครับพี่ทำไมมันมาเป็นแบบเหมือนสับมาแล้วครับ หรืออันนี้คือทางซัพพลายเออร์เราจัดการให้ เมื่อก่อนเราใช้เป็นบอลผักโขมบอลเคยเห็นไหมเป็นลูกกลม มัน ๆ ทำขึ้นมา ผมก็ถาม QA เราบอกว่าเอ้ยใครเป็นคนกำหนดว่าก้านต้องยาวแค่นี้ 2.5 เซนใครเป็นคนเขียนเขาบอกไม่รู้ไงเราก็บอกให้เขาไปทำยาวดิยาวเท่าไหร่ก็ได้เอายาวเท่าที่ไม่มีเสี้ยน ไม่ เรา มี โอ ลา เค บ หมด ไม่มีอะไร เขาก็ทำได้เขาก็เพิ่มยิวแล้วบอกแล้วสับมาให้เราเลยว่าเราต้องมาสับเอง เราก็เลยแลกกันโรงงานผู้ผลิตก็ก้านยาวได้แล้วสับมาให้เรา เราก็ขายซื้อราคาเดิมเขาก็ได้ยิวเพิ่มวินวินงานวินวินทุกวันนี้ก็เลยไปเป็นมาตรฐานของเราไปเลยเนี่ยเราก็ได้ของดีราคาไม่แพงแล้วดูเนี่ยฮะใบจะสีเข้มก้านจะสีใสพอมันมิกกันเนี่ยมันก็ผักมันก็สวย มันสวยพอดี อร่อยสวยงาม พี่เหลียวครับไอ้โปรเซสเนี้ยผมเห็นว่ามาจากถุงพลาสติกที่แกะออกมาแล้วก็คัดเลือก อยากรู้ว่าจากตรงเนี้ยครับที่ผมหันไปเห็นมันจะมีการล้างผักอยู่ ถ้าเราไม่ล้างมันจะมีกลิ่นเหมือนกลิ่นผักอ่ะลดล้างทีหนึ่งแล้วก็เอามาสลัดน้ำเครื่องสลัดน้ำตัวนั้น อ๋อ ก็ นั่นคือเครื่องสลัดน้ ใช่ครับ ำใช้เหวี่ยงใช่ไหมครับ ใช่ตัวนั้นมันเป็นโลสลอยของเครื่องสลัดน้ำ เครื่องนี้ก็ที่ผมมองเห็นอยู่เหมือนเป็นการเอาผักไปวางใส่แหละแล้วมีตะแกรงอยู่อันนึงแล้วก็หมุนใช่ไหมครับพี่ เป็นตะกร้าแล้วก็หมุน อ๋อแล้วก็มีการฉีดน้ำเข้าไปอะไรอย่างงี้ ไม่ต้องสลัด ไม่ต้องเลย น้ำ เห อ ร อ อก ฮะอ๋อเอาน้ำออกอย่างเดียว ออกให้มากที่สุด เพราะว่าไม่งั้นมันจะไปทำให้ส่วนผสมการผัดมันเหลว มันต้องคุมความ คุมความชื้น อ่า ที่อยู่ในตัวอินกรีเดียนนั้น แล้วจากนั้นครับพอเราได้ตรงนี้มาปุ๊บอันบนคืออันที่ใช้ได้แล้วถูกไหมฮะ ใช่ครับ โอเค เห็นแล้วอยากกินเลยอะอยากรู้ว่ารสชาติผักโขมมันแรกมันเป็นยังไงอะเนาะ ต้องบอกว่ารสชาติมันจะนิ่มๆ ตัวผักโขมอ่ะสำคัญคือมันมีอะมิโนโปรตีน ผมจำชื่อไม่ได้ แต่มันทำให้เกิดรสชาติอูมามิ เด็กมันถึงกินไง ๆ ที่เด็กกินผักโขมเพราะว่ามันมีอูมามิเข้าใจละ แล้วพวกผักโขมนี่คือเราซัพพลายเออร์จากไหนครับพี่ อันเนี้ยเป็นผักโขมที่ผลิตในประเทศไทย ทีนี้เราก็พยายามที่จะส่งเสริมเกษตรกรให้ปลูก ทั้งโดมทั้งทำสมาร์ทฟาร์มมิ่งร่วมกับคู่ค้าเรา ครับ นะฮะ SCGP เนี่ยก็มีพื้นที่ปลูกจะขยายไปเรื่อยๆ โดยวางเป้าหมายกับ CPO ว่าในอนาคตจะใช้ผักโขมไทย 100% โอเค เอ๊ะ แล้วจังหวัดไหนหรือภูมิภาคไหนในเมืองไทยที่ปลูกผักโขมได้ดีครับพี่ จริงกันปลูกได้กับหมดนะเพราะว่าผักโขมมันเป็น resilient plant ทนแล้งทนความร้อนดินไม่ดีก็ปลูกได้ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ห้องอบแผ่นชีสเพื่อเอาไปวางบนหน้าผักโขมอบชีสส่วนด้านนี้จะเป็นของมักกะโรนีชีสเบคอนก็คือใส่ชีสกับเบคอนไปด้วยกัน ย้อนกลับมาฝั่งนี้หนะครับพี่ คือทำไมเราต้องอบแยกกันนะครับกับตัวผัก อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราคิดว่าตอนที่เราจะเข้าเซเว่นเซเว่นบอกว่าถาดฟอยล์อลูมิเนียมฟอยล์ไม่ได้เพราะมันบุกง่าย ระบบขนส่งเซเว่นคือใส่ตะกร้าทูโทนแล้วก็ของเยอะแยะเลยมันทับกันเดี๋ยวมันบุกก็เลยต้องมาคิดว่าทำยังไงถึงจะใช้ถาดพลาสติกได้ถาด PP แต่ PP มันเข้าเตาอบไม่ได้พี่เลยไปหา RD จ้างมาคนหนึ่งทำอยู่ปีหนึ่งให้คิดผัดแล้วก็ใส่ถาดพลาสติกเราทำซอสแล้วก็ราดลงไปตอนนั้นเราทำครั้งแรกเราก็เอาชีสใส่ลงไปในซอสขาวเลยเรียกว่าชีสซอส ผสมกันเป็นเนื้อเดียวอย่างนี้ ใช่ ใช่ไหมครับฮะ ก็เลยมาพัฒนาใหม่เป็น No Bake Process 2 เวอร์ชัน2 อบแผ่นชีสแบบที่เห็นเนี่ยวางไว้ด้านบนเนี่ยชีสแบบนี้เนี่ย หลักๆ แล้วเพราะว่าเซเว่นเนี่ยมีระบบของเขาอยู่ คือถาดบุกไม่เอา อ่า มันเสียหายแค่นี้เองคุณไปทำไงก็ได้ไม่ให้มันบุก อ๋อ ก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ จากที่เห็นอยากจะรู้ว่าตรงเนี้ยมันมีการผสมชีสอย่างอื่นด้วยไหมครับ หรือว่าใช้แค่มอสซาเรลล่าอย่างเดียว มอสอย่างเดียว มอสอย่างเดียว เป็นมอสที่ใช้นำเข้าจากนิวซีแลนด์ของแองเกอร์
เราใช้เดือนหนึ่ง40 ตัน โอเค 40 ตัน ปีหนึ่งก็เท่าไหร่500 ตันน่ะเยอะมาก คือใช้ชีสจนวัวให้นมไม่ทันถูกไหมฮะที่นิว ทั ซี น แล ทั น น ด์ ทันทันทัน วัวบอกตอนนี้นมแห้งละ จริงๆ ถ้ามอสซาเรลล่าไม่พอเราใช้มอสทาทาไหมฮะ น่าจะดังในไทยด้วย เฮ้ย จริงด้วยครับจริง ขอบคุณพี่นิทัศน์ครับ วัยรุ่นที่กำลังดูอยู่เฮ้ยฉันชอบกินยี่ห้อนี้ พอมาถึงมุกนี้นะ คือใครอะใครคือมอสตาทา ขอโทษเอาเจน ลูกๆหลานๆด้วยนะ ทุกท่ พี่เดียวครับ ผมเห็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ ตัวแฮมชีสคือฝั่งแฮมอ่ะไม่มีไขมันเลย เป็นแฮมที่แบบเหมือนไม่มีตัวไขมันขาวๆเลย พี่ตั้งใจเลือกแบบนี้ด้วยไหมครับ ใช่ครับ เพราะว่ามันลูกค้ากินเยอะไม่ดีเพราะว่าอันนี้มาทำมักกะโรนีชีสเบคอนอันนี้ถ้าเราใส่แบบมีมันเยอะมันก็ไม่เฮลตี้เท่าไหร่แล้ว มันก็บวกกับชีสอยู่แล้วที่มันอยู่แล้ว ใช่ใช่ ตรงนี้เป็นห้องอะไรครับพี่ ตรงนี้เป็นห้องผัดซอสฮะหัวใจเลยซอสขาวชีสซอสเนี่ยทำที่นี่ก็คือต้มเส้นแผ่นลาซานญ่าอันนี้ก็ทำชีสซอสอยู่นะอันนั้นห่อขาวนะ ว้าว เราใช้ครีมปีแล้วใช้200,000ลังฮะ 200,000 ลัง วันนี้จนกระทั่งซัพพลายเออร์บอกถ้าเรียวเดลิอยากทำสูตรตัวเองทำให้ได้ เครื่องมือแต่ละอันผมเห็นว่ามันค่อนข้างล้ำมาก ผมไม่เคยเห็นเครื่องอย่างนี้เลยครับ หน้าที่ของมันคืออะไรครับ ในการนึ่งต้มอะไรแบบประมาณนี้ใช่ไหมครับ แล้ว พี่ ก็ต้มฮะต้ม อันนี้ของสเปนคือต้องใช้ของดีเพราะว่าอย่างเนี้ยมันมีให้ความร้อนด้านล่าง แล้วก็ขอบให้ความร้อนด้วยมันร้อนเร็วสม่ำเสมอมีใบกวนอะโดเมติกคนทำงานง่าย เพื่อไม่ให้เหมือนแบบอันนี้สุกอันนี้ยังไม่สุก ใช่ เพื่อให้มันทั่วถึง มีโผล่ข้างในและโผล่ข้างนอกโผล่ข้างในเพื่อดูว่าอุณหภูมิภายในเท่าไหร่โผล่ข้างนอกคือจะเร่งไฟหรือไม่เร่งไฟมันดูแลหมดทุกอย่าง โอ้ ว้าว อุ้ย อุ้ยเยอะมากๆ นี่โอ้โหตรงนี้น่าจะเป็นหลายสิบลิตรเลยนะฮะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวเราจะส่งผ่านอุโมงค์ไปฝั่งที่เป็นฝั่งบรรจุ ฝั่งเนี้ยก็เรียกฝั่งดิบแล้วก็จะมีเชื้อเพราะว่ามันมีวัตถุดิบที่เป็นยังไม่สุกแต่ตรงเนี้ยก็จะส่งผ่านอุโมงค์ไปฝั่งบรรจุ ซึ่งจะคุมเชื้อมากกว่านี้ ใช้แรงดันอากาศแบบ positive air pressure น่ากินมากๆ ผมไม่เคยเห็นผักขมอบชีสที่สเกลใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ใช่ คุณผู้ดูครับมันเป็นกลิ่นนมผสมกับชีสหอมๆ ที่ไม่เลี่ยน เพราะว่ามันมีกลิ่นของผักด้วยอ่ะที่ทำให้รู้สึกแบบสดชื่นอ่ะดมแล้วแบบหิวข้าวเลยอ่ะตอนต้มอ่ะครับผมเห็นว่าอุณหภูมิเนี่ย125 กับ 150เขาต้มอย่างนี้กันนานไหมครับ ประมาณ12นาที 12 นาที ผมถามแบบหน้าด้านๆเลยครับพี่เลียวเราเก็บแซมเปิลเผื่อไปได้ไหมครับ ได้ได้ เผื่อตอนที่เราไปชิมอ่ะผมอยากลองชิม เอา แบบ ดีเอาดีเอาดีได้ได้ ขอบคุณครับพี่ ได้ หอมเหลือเกิน ขั้นตอนนี้คืออะไรครับพี่ อันนี้ฮอปเปอร์ก็ใส่ผักโขมผัด ที่เราได้จากห้องเมื่อกี้เอามาใส่ตรงนี้ใช่ไหมครับพี่ ใช่ใช่จากห้องนู้นที่เราทำผัดผักโขมผัดชีสซอสมาชีสก็จะมานี่มาประกอบร่างที่นี่ ก็คือในถาดเยื่อพืชเอามาลงบรรจุ มันจะมี AI ฮะ AI เช็คก่อนว่าเวลาถาดมันดีดลงมา มันมีสิ่งแปลกปลอมหรือเปล่า AI เป็นวิชั่น AI ถ่าย ถ้าไหนมีสิ่งแปลกปลอมมันก็จะเตะไม่บรรจุ พอลงมาปุ๊บมันก็จะบรรจุที่ตรงนี้อันนี้มี6 หัวก็จะผลิตได้เร็ว แล้วอันนี้เขย่าเพื่อให้มันเรียบ ให้มันฟูไป แล้วก็มาที่ออปเปอร์นี้ก็เป็นบรรจุซอสขาว ตรงนี้คือขั้นตอนที่เอาชีสมา ใช่ ประกบ มาเจอกันแล้ว สรุปก็คือเราได้หน้าของแผ่นนั้นแหละ ที่มีความไหม้แล้ว แล้วคุณก็สามารถเวฟทานได้เลย ใช่ อ๋อ ผมชอบอย่างหนึ่งของแบรนด์นี้คือไซส์นะ ไซส์กำลังกินอ่ะ ใช่ เพราะว่าอาหารอิตาเลียนเนี่ยมันเลี่ยน กินเยอะแล้วมันไม่ไหว กินแค่นี้กำลังดี ตัก4 คำหมด โอ้โห ตักไม่กี่คำกำลังพอดีไม่เลี่ยนเกินไป ใช่ เหมือนเป็นเครื่องเคียงมากกว่าที่จะเป็นจานหลัก กินคู่อย่างอื่น กินคู่กับข้าวผัดไส้กรอกโน่นนี่นั่น กินแค่ตอบโจทย์เราเฮ้ยกินแล้วไม่รู้สึกผิด แสดงว่าธุรกิจนี้คือแพชชั่นของพี่เลียวเลย ใช่ ตัวเนี้ยมันยังช่วยเรื่องของฟู้ดเวสกินจนหมด แต่พอคุยกับพี่เลียวได้ความรู้เลยนะว่าคนเข้าเซเว่นอ่ะเนเจอร์อ่ะอันเนี้ยมันคือเหมือนมีผักมีชีสมันก็จะไปคอมไบกับของในเซเว่นบางอย่าง เช่น ไส้กรอก แฮมเพราะฉะนั้นมันไม่จบแค่อันเดียว มันไปอีก 2 3 4 พี่เลียวครับ ผมมีคำถามครับ ไอ้ถาดหรูๆนี่มันไว้ทำอะไรครับ อ๋อ มันเป็นรู คือทีมงานเราอ่ะ แก้ปัญหาคอขวดว่าไอ้ตัวเครื่อง IQF เนี่ยมันเป็นคอขวดในการผลิตแต่ก่อนนี้ใช้เวลามากกว่า 15 นาที เราก็บอกว่าทำยังไงให้มันเร็วขึ้น ครับ เขาบอกว่าเอาเจาะรูเดี๋ยวอากาศไม่ได้โฟลว์ง่ายๆขึ้น ปัจจุบันลดลงมาเหลือ 13 นาที แรงต้านอากาศจะน้อยลง โฟลว์เพราะว่า โอ้ ถ้า ข้างล่าง ถ้าเป็น หมด ถาดที่มันทึบมันจะต้านอากาศ โอเคครับ อันนี้ก็ได้ผลประโยชน์กลับมาหลายล้านบาทต่อปีนะครับ พนักงานคิดแค่นี้เอง ว้าว เราไปมาหลายโรงงาน
พนักงานที่อยู่หน้าไลน์เนี่ยแหละที่คอยเป็นคนแก้ปัญหาหลายๆอย่าง เราก็คือให้โจทย์เข้าไปว่าIQF ผลิตได้น้อยทำไงได้บ้าง อย่างเนี้ยเครื่องบรรจุเนี่ยเมื่อก่อนบรรจุได้แค่ 1,800 กล่องต่อชั่วโมง ทุกวันนี้ได้ 2,400 โดยไม่ได้เพิ่มสเปคเครื่องหรืออะไร ใช่เขาก็ปรับรอบความเร็วโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเราก็เพิ่มผลผลิตได้โดยไม่ต้องลงทุนเพิ่มบริษัทก็ได้กำไรดีขึ้น สังเกตผู้ประกอบการโรงงานทุกคนเหมือนจะเป็นคนที่คิดว่าฉันจะแก้ปัญหาให้ผู้บริโภคได้ยังไงทำให้เขาซื้อของได้ถูกที่สุดได้ของที่ดีที่สุดอร่อยที่สุดเอาไปจัดการอาหารง่ายสุด ถ้าย้อนกลับไป คุณลองคิดเมื่อ 20-25 ปีที่แล้ว ถ้าบอกว่ามีผลิตภัณฑ์แบบนี้ 1 กล่อง 37 บาท นี่มันแบบราคามันแบบ impossible ทำไม่ ประ ได้ เทศไทยมันแบบเก่งเรื่องอาหารมากอะนะ ใช่ใช่ทุกวันนี้เซเว่นเว่นไทยแลนด์กลายเป็นแหล่งที่ต่างชาติอยากมาเพื่อมาลองชิมอาหารในเซเว่นเว่นไทย คุณได้ดูคอนเทนต์ป่ะที่ทุกชาติเวลาเขามาเขาบอกจะเข้าเซเว่นเมืองไทย เพราะมีแกงเขียวหวานมีของกินมีอะไรที่มันแบบมันมีอย่างนี้ได้ยังไงทุกอันอ่ะพอวางหน้าเสร็จแล้วผมเห็นมันมีเครื่องอันใหญ่ๆเนี้ยมันมีไว้ทำอะไรครับพี่ อันนี้เป็นเครื่องลดอุณหภูมิ เรียกว่า IQF Individual Quick Frozen มันจะลดอุณหภูมิอย่างรวดเร็ว ปกติอุตสาหกรรมอาหารเขาทำเป็นโฟรเซนแต่พี่เอามาใช้ชิลแช่เย็นมันเร็วดีกำลังการผลิตเราขึ้นอยู่ไอ้ตัวเนี้ยพอขวดอยู่นี้เราเอาชีสวางเสร็จก็เข้าลดอุณหภูมิลงมา อันนี้ก็วิ่งมาเพื่อจะเข้าปิดซิลถาดนี่อุณหภูมิลงมาแล้วเหลือข้างในเหลือต่ำกว่า 15 องศา หลายคนอาจจะทำไมต้องทำให้มันเย็น เพราะว่าเพื่อทำให้แบบหยุดการปนเปื้อนอาหารหรือว่า เชื้อ แบคทีเรีย มันหยุด ต่างๆ เชื้อ จะหยุดไว้ซึ่งผมเห็นเลยว่าเนี่ยมันออกมาเรื่อยๆ มันอยู่ในไลน์นี้นานไหมครับพี่ 13 นาที 13 นาทีโอเค แล้วไอ้ตรงนั้นคืออะไรครับพี่ อันนี้ก็เป็นเครื่องลดอุณหภูมิแบบ อันนี้เป็นสายพาน อันนู้นเป็นบาร์ชิลเลอร์เป็นตู้เป็นแบตสมัยก่อนเราเริ่มจากอย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหมครับ จริงๆแบบจะดีกว่านี้ เพราะอันเนี้ยถ้ามันเสียปุ๊บมันยุ่งวุ่นวาย อันนี้อันนู้นดีกว่า มันซ่อมทีละเครื่องง่ายกว่า ใช่ แต่อันนี้มันเป็นไลน์แบบคอนติเนีย อยากรู้จังเลยอ่ะพอเราแช่แบบเนี้ยมันเก็บได้นานขนาดไหนอะครับ 10 วัน 10 วัน หลังจากออกมาจากบาร์ชิลเลอร์ตัว IQF แล้วมันก็วิ่งมาแล้วก็วิ่งมาที่เครื่องซีลเนี่ยครับเพื่อปิดฝาปิดท็อปซีลด้านบนด้วยฟิล์มใส จากนั้นก็ผ่านเครื่อง Metal Detector แล้วก็ AI ตรวจอีกทีหนึ่งแล้วก็ใส่ปอกลงตะกร้าสีเขียวแล้วเข้าห้องเย็นเก็บเลย ผมมีคำถามครับทำไมมันต้องติดฟิล์มใสอะครับทำไมเราไม่ติดฟิล์มที่มันเป็นฉลากพร้อมโลโก้ไปเลยทำไมต้องแยกอะไรอย่างเงี้ยฮะ เรามองว่าบรรจุภัณฑ์นะคือ Silent Salesman ทำหน้าที่ขายของให้เรา 24 ชั่วโมงต่อวัน เพราะฉะนั้นมันต้องออกแบบดีๆ ให้มันโดนใจลูกค้า พอเห็นปุ๊บสะดุดปุ๊บหยิบปุ๊บอ่านซื้อเสร็จซื้อซ้ำบอกต่อ อ๋อ อยากให้เห็นความน่ากินของมัน มันไม่ใช่น่ากินอย่างเดียว คนก็มองหาอะไรมองที่บรรจุภัณฑ์ว่าตอบโจทย์ นี่ไงคนที่ผมบอกนี่พี่เดียว เป็นรูปพี่นั่นเอง เราข้ามไปตอนกินเลยได้ไหมครับ เดี๋ยวดิ อธิบายก่อน อีกคนที่ดูกับเราคือใครครับ เชฟนกค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดีใจครับที่ได้เจอครับเรากำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยตรงนี้ วันนี้จะให้พี่ๆได้ลองชิมสิ่งที่พี่ๆได้ลงไปทำด้วยมือตัวเองเมื่อสักครู่นี้ อ๋อการเดินดูนี่เรียกว่าทำแล้วเหรอครับเดี๋ยวนี้ชอบ มีส่วนร่วม มีส่วนร่วม อันนี้คืออันที่ผมขอบอกว่าขอเก็บแซมเปิลมาเพิ่มใช่ไหมครับพี่เอาไอ้นี่ไป ซึ่งอันนี้มีผักขมกับตัวชีสซอส ชีสซอสแค่นั้น นอกเรื่องหนึ่งอย่าง คุณรู้ว่าผักโขม ไม่ขม ผักโขม ไม่ใช่ผักขมตอนอายุเท่าไหร่ เพราะเราโตมากับป๊อปอายเราจะคิดว่าอุ๊ยเขากินผักขมประมาณอายุเท่าไหร่คุณเพิ่งรู้ว่าอ๋อมันชื่อผักโขม ผมรู้ตามป๊อปอายตอนนั้นแหละพอเรียกว่าผักขมอ่ะ เหรอ แต่ก็เรียกขมยังเรียกขมเหมือนเดิมนะ อ่าฮะ แต่รู้ว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะ ผมรู้ตอนที่ไปตามร้านอาหาร เขาจะเขียนเอาไว้ว่าเป็นผักโขม ไม่ได้เห็นตอนอย่างเงี้ยเราคุยกัน ผมรู้แถวๆมหาลัยอ่ะประมาณ 18-19 อ่ะ เฮ้ยธรรมดา ก็มีคนบอกแบบผักโขมนะพี่ไม่ใช่ขมเราแบบบ้าผักโขมดิ เถียงทำไมวะ ผมจะบอกให้สโลแกนผมนะผักขมแต่ชีวิตไม่ขม ยอดเยี่ยมครับผม อร่อยอ่ะ แค่นี้อร่อยแล้ว ส่วนนี้เป็นแบบว่าฟินิชโปรดักที่บรรจุทุกอย่างรวมกัน มีทั้งผักโขมผัด มีทั้งชีสซอสแล้วก็มีชีสแผ่นด้วย อันนี้กินบ่อยครับ ใช่ค่ะ คนละครึ่งกับภรรยาโครงการคนละครึ่ง ดูความยืด ระวังร้อนนะคะ ผมบอกคุณก่อนผมบอกคุณก่อนนะใครเป็นนักดื่มนะฮะใครเป็นนักดื่มนะนี่คือตัวช่วยคุณเลยนะ เลย จริงๆมันแบบมันไม่มีของแบบนี้มากิน นี่ คู่ ดู อะ ฮะดูอันเนี้ยที่บอกฮะว่า no bake process 2เห็นไหมมันได้เอฟเฟกต์ที่ดีมากเลย นัดเอาเก้าอี้มาตัว นี่ก็ตัวสูงแล้วเนาะ เวอร์ชันนี้ครับ เป็นเวอร์ชันที่ผ่านการฟรีซมาหรือยังนะครับ ชิลฮะลดอุณหภูมิ ลดอุณหภูมิ ช่เย็น แล้ว แต่พออุ่นมาก็จะเป็นแบบนี้ ใช่ สุดยอดแล้วราคาคุณราคาดีมากนะ อย่างอันนี้ครับ คือนอกจากราคาดีแล้วเนี่ย
พลังงาน 120 กิโลแคลต่อ 100 กรัมกำลังดี สบายใจ จริง ขึ้นเยอะ ผมถามได้ไหมครับว่าตอนเราเริ่มทำอะครับกว่าจะได้เข้า7 e เ e ่ e อนะครับมันต้องทำยังไงกว่าจะได้เข้าอะไรเงี้ยเคยมีสุนัขบังหน้าเซเว่นไหมไม่ให้เราเข้า เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่ใช่เอามันจะเอาโปรดักต์เข้าไป ต้องถามพี่เลียวว่าพี่เลียวไปหาเซเว่นหรือเซเว่นมาติดต่อพี่เลียวครับ เซเว่นมาหาเรา ก็คือถ้าเกิดของขายดีอ่ะสมัยนั้นก็เซเว่นก็จะมาเรียกไปคุย ครับ นี่คือเรื่องราวเมื่อกี่ปีที่แล้วครับพี่ โอ้ปี 61 เราเข้าเซเว่นปี 62 ปี 62 ครับ 1962 นะ ครับ1996มัน2562 ขอโทษครับ 62ก็6 ปีที่แล้วครับกลับมาตอบคำถามมาว่า ตอนเราจะเข้าเซเว่นเนี่ยตอนนั้นมันเข้าไม่ได้ เพราะว่าเราเริ่มจากธุรกิจครัวหลังบ้าน คือไปขอครัวบ้านคุณพ่อตาบอกขอยืมหน่อย เอามาผลิต เพราะว่าอย.เขาบอกว่าอยู่กับติดกับบ้านไม่ได้ ก็เลยขอยืมมาทำเป็นโรงงาน เล็กๆ100 กว่า120 ตารางเมตร แล้วตอนนั้นก็ยังผลิตกันไม่เป็น คือแบบโปรเซสหรือสแตนดาร์ดอะไรเขาเรียกอะไรนะ SOP อะไรเงี้ยไม่มีเลยก็เราก็เลยมองว่าเราต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆจากเด็กอนุบาลไปเรียนเด็กประถม เป็นมัธยมแล้วก็เข้ามหาลัยเซเว่นเกี่ยวเสมือนมหาวิทยาลัยของเราเราก็ใช้เวลาเรียนรู้ต่างๆ เพื่อจะเตรียมตัว เพราะว่าทั่วประเทศนะเซเว่นเป็นหมื่นสาขามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ก็ค่อยโต slow but sure slow and steady win the race เต่าแข่งกันก็ตายสุดท้ายเต่าชนะเพราะมัน stable แล้วเป็นไงครับการอยู่กับ Only at 7 ดีฮะดีก็คือเรียนรู้ตั้งแต่เรื่องการทำโรงงานมาให้ความเห็นแนะนำเรื่อง food safety เรื่องของการจัดการต่างๆ ผมก็สั่งทีมงานเลยบอกเฮ้ยฟังเซเว่นบอกอะไร QA ห้ามเถียงทำอย่างเดียวเราก็เรียนรู้จากนี้มาเพราะโรงงานนี้ที่เราไปดูกันเมื่อกี้ก็ทีมเซเว่นช่วยออกแบบนะมาดูให้เลยลายผลิตเป็นยังไงอะไรยังไงทำยังไงถึงจะปลอดภัยหรือก็อะไรเงี้ยก็งบเพิ่มขึ้นอีกหลายล้านเลย ครับผม แต่ดีเราชอบ นี่ไงเขาบอกว่าตอนเมื่อเด็กๆโดนสอนว่าให้ฟังภรรยาตอนนี้เพิ่มอีกคนคือ7 นะ เอานั่นอะไรครับปิ๊บออกมา เป็นสินค้าใหม่ล่าสุดของเราค่ะ เป็นมันบดอบชีสซอสเกรวี่ค่ะ เอาล่ะ ระวังร้อนนะคะ อันนี้ตอนนี้กำลังวางตลาดได้แค่ 11,000 สาขาเพราะกำลังการผลิตเราเต็ม ต้องตัดตรงกลางนะมันจะมีชีสเห็นไหมซ่อน เฮ้ ชี ย ส มัน อยู่ มีมาแล้วอะ อ่า เอาอีกแล้ว อันเนี้ยคือแบบเวของเราไงแล้วมันบดธรรมดาไม่มีชีสยืด พอเป็นรีโอเดลิมันก็ต้องมีเวของทางนี้ ใช่ ก็คือมีชีส โหเข้มข้นอ่ะมันค่อนข้างจะเข้มข้นมากๆเลยแหละ ข้างบนน่ะผมคิดว่ามันคือซอสที่สามารถเอาไส้กรอกหรือว่าเอาอะไรมาจิ้มดิบ ไก่ ได้ ทอด เลย ดิบได้เลย เข้มข้นมาก นุ่มเนอะละเอียดดี ๆไอตัวมันบดนี่แอบเนียนอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย เชฟนกพัฒนาให้เป็นแบบสไตล์แบบมิชลิน เนียนนุ่มลิ้น เขาจะมีความแบบ ละ ครีมมี่เนื้อเนียนนุ่ม แล้วก็ละลายในปากเลยค่ะ สมมุติว่ามีคนไปซื้ออันไหนก็ไม่รู้ละครับ แล้วเอากลับไปเก็บไว้ที่บ้านก่อน แล้วเขาอุ่นด้วยเตาไมโครเวฟที่บ้านตัวเอง ทางเชฟแนะนำว่าใช้ความร้อนเท่าไหร่ ความนานกี่นาที โอเค นะรับ ค่ะ ถ้าเป็นตัวผักโขมอบชีสลาซานผักโขมอบชีสมักกะโรนีแล้วก็มันบดจะอุ่นด้วยไมโครเวฟบ้านประมาณ1 นาทีครึ่งค่ะ ส่วนลาซานญ่าเนี่ยจะ2 นาทีค่ะ โอเคลาซานญ่า แล้วจะนานหน่อยโอเคครับ ด้วยไฟกี่วัตต์ครับ 800 วัตต์ค่ะ ไมโครเวฟบ้านทั่วไป มี เล สุ ย ดทาง ข้างๆเขียนไว้บอกแล้วนะครับว่าถ้าเป็นไมโครเวฟของทางเซเว่นก็กดเดอร์4ที่บ้านก็บอกได้ว่ามี 800 วัตต์อะไรเงี้ยอุ่น 1.3 นาที1.30 วินาทีเฮ้ย 1.30 นาทีสุดยอด อันนี้อะไรครับ อันนี้จะเป็นลาซานญ่าอบชีสค่ะ เอาล่ะ แต่ละตัวเรียกเครื่องดื่มมากเลยอ่ะ อันนี้ได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหม ได้กลิ่นครับ หอมคนละแบบแล้ว อันนี้เป็นกลิ่นมะเขือเทศที่แบบสดใสของมะเขือ ห เท อ ศ ม แบบ ฟรุตหอมอะไรกว่า เพราะมันเป็นลาซานญ่าไงอันนี้มันต้องมีมะเขือเทศ คือตัวเนี้ยจะเติมอูมามิทางมะเขือเทศ แล้วก็เติมความยีสต์แบบหอมหัวใหญ่มาให้ความลึกอร่อยอีกแบบหนึ่ง อร่อยมากเลยอันเนี่ย หยุดไม่ได้ราคาแบบ รา ดี คา เลย ดี อะ ไซส์ดี อันไหมครับเชิญครับ ไปนะครับ คุณเลยผมรออันต่อไป ผมอันต่อไป อันนี้เป็นปมผมเลยนะ ทำไม อันต่อไป มัก อะ กะโรนี คือผมชอบกินตอนเด็กๆมาก แต่แม่ไม่ให้กิน ทำไมอ่ะ ไม่ชอบให้กินไม่รู้ทำไมไม่รู้ ไม่มีอะไรผู้ใหญ่อะเขาจะชอบเขาเรียกว่าอะไรไม่อยากให้เรากินอะไรที่มันเขาคิดว่ามันไม่ครบไม่มีผักอะไรเงี้ยประเด็นที่ 1 กับประเด็นที่ 2 คือจริงๆถ้าคุณไปพวกวิลล่ามาเก็ตอะไรคุณจะเห็นพวกเนี้ยของฝรั่งทำอยู่ละนะ แต่มันจะราคาสูงมากๆเลย แล้วมันจะเป็นของที่พออยู่ในตู้แม่เราจะบอกว่าอย่ากินอะไรที่เว็บห้ามกินอะไรอย่างเงี้ยคิดภาพออกไหมแม่เราดูคลิปโรงงานนี้นะครับคุณแม่เผื่อแม่สบายใจขึ้น เพราะว่าไม่ใส่ถังกระบูดเลยใช่ไหมพี่มันก็เลยแบบว่าเชลฟ์ไลฟ์แบบอาจจะสั้นหน่อยแต่ว่าเพราะว่าเขาขายได้เยอะและขายได้แบบหมดเร็วจริง เทิร์นโอเวอร์สูง ก็คือจากโรงงานเนี่ยคือ 10 วันใช่ไหมอายุการแล้วจะไปถึงเซเว่นภายในกี่วันนะครับ ก็มี 9 วัน
แล้วก็ 7 วันน้อยสุดต้องไม่ต่ำกว่า 7 วันหมายถึงต่างจังหวัดนะฮะ พูดได้คือ1 วันถึงเซเว่นไม่เกิน 3 วันถ้าอยู่ไกลๆหน่อย ใช่ก็อย่างที่พูดเลยครับว่าศูนย์กระจายสินค้าของ7 e เ e ่ e เนี่ยนอกจากของเราแล้วจะมีสินค้า SME หลากหลายแล้วเนาะก็คือ support SME เนี่ยอย่างผมก็เป็น SME คนหนึ่งที่เติบโตมากับ7 e เ e ่ e 6 ปีกว่าแล้วก็ให้การสนับสนุนพวกเราผมว่าเป็นสิ่งที่ดี ส่วนอีกอันนึงอะครับที่สังเกตดูอะถาดเนี่ยที่บรรจุอาหารให้ทานเนี่ยจะมี2แบบนะอันนี้เป็นพลาสติกอันนี้เป็นถาดเยื่อเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติคือลอกแยกทิ้งได้ตัวเยื่อเนี่ยมันย่อยสลายภายใน60 วันส่วนนี้ก็แยกทิ้งไปอันนี้ลดพลาสติก 90% ตอนนั้นมันเกิดจากไอเดียที่ว่าตอนช่วงโควิดคือเรานั่งอยู่ที่บ้านคนที่บ้านเยอะไอ้ขยะพลาสติกวันละถุงใหญ่ๆก็เลยแบบเฮ้ยถ้างั้นเราทำนี่ดีกว่าโดยถึงแม้ว่าต้นทุนจะแพงขึ้นนะแต่ก็ไม่เป็นไรทำเพื่อช่วยโลกช่วยสังคม แล้วอันนี้มันคือวัสดุเป็นไรครับ เยื่อยูคาฮะเยื่อยูคาเขาเรียกเพา เหมือนกระดาษสักแบบหนึง คล้ายๆกระดาษแหละ ดีเนาะ ดีมากๆเลย ยิ่ง นะครับ รู้สึกดีขึ้นไปใหญ่เลย นี่ก็เพิ่งรู้อีก ว่าฉีกได้ผมก็ไม่รู้ผมเข้าใจว่าผมเข้าใจว่ามันต้องไปทั้งอัน ได้อย่างอื่นด้วย เพราะว่าถาดเยื่อเนี่ยมีคุณสมบัติโดดเด่นคือเวลาเราทดสอบไอ้คุณภาพของถาดเขาต้องทำดรอปเทสเนี่ยสูงประมาณ1.10 แล้วก็ปล่อย300 ครั้งบดถาดพลาสติกแตกแต่ถาดเยื่อบุกแล้วก็เด้งกลับมาปุ๊บกลับมาเหมือนเดิมและอีกที่สำคัญคือเวลาเวฟอะครับถ้าจับดูเวฟปั๊บถาดนี่ยิ่งแข็งถาดเยื่อเนี่ยยิ่งแข็งแต่ถาดพลาสติกจะอ่อน เด็กถือมันจะหล่นง่าย ใช่ แต่อันเนี้ย ว่ะ โอ้ไอ้นี่ไป ไปเจอจากไหน ไปเจอมา ค จาก บ ไหน พี่ ครับ ก็เป็นของบริษัทในกลุ่ม SCGP ทำตัวนี้ร่วมพัฒนากับเขาครับอันนี้ก็ทำให้บริษัทไทยเปเปอร์ที่เป็นบริษัทในกลุ่ม SCGP ได้รางวัล Seven Innovation Awards ปีที่แล้วก็ดีใจกับเขาด้วย นี่ฐานรางวัล แล้วก็ฝากไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ถึงถ้วยนี้นะครับจะมีเยื่อยูคานะครับแต่ถ้าเลิกลาอย่ามีเยื่อใยนะครับ มันมีเพลงรักกันอย่างนี้เนาะ มันมองอะไรก็เป็นความรักไปหมดทำไม่น่าเพลงมาถึงฮิตเนาะยอดเยี่ยม อ้าว วันนี้ครบถ้วน ต้องจริงต้องขอบคุณพี่เลียวนะครับ ขอบคุณเชฟด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เปิดโรงงานให้ดู แล้วก็นี่โปรดักต์ใหม่ฝากนะครับ มันบดมีชีสด้วยนะ มันบดอบชีสนะครับไว้ด้วย แล้วก็รอโปรดักต์ชิ้นต่อไปของทางลีโอนะครับ ว่าจะมีอะไรอีก ลุ้น น่าจะมีอะไรอย่างอื่น ทุกคนหลับตา มันบดกับชีสเนี่ย คุณคิดว่าถ้าคุณไปยืนหน้าตู้เย็นเซเว่นคุณจะหยิบอะไรมาเป็นเครื่องแก้มกับเขา ผมว่าไส้กรอกกับแฮมอ่ะเข้าหมดเลยอ่ะผมหลับตาแล้วผมว่าเข้าหมดเลยอ่ะ อันนี้ไก่ทอดหน้าเซเว่นตรงแถวบ้านผม ไก่ทอดบางตาล ไก่ทอดแผ่นใหญ่สักอย่าง จริงๆก็ได้ ดีเลยนะลูกชิ้นทอดได้ไหมลูกชิ้นทอด ได้